ในวิดีโอนี้เราจะพาไปดูว่าใน1อาทิตย์เรากินอะไรเท่าไหร่และปรับให้เข้ากับสถานการณ์ยังไงอันนี้คือที่กินเข้าไปจริงๆไม่ได้มีการวางแผนเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา15ปีแล้วปีนี้เราอายุ45หลักการใน1มื้ออาหารที่เราใช้ 1. กินไข่และหรือเนื้อสัตว์รวมกันให้ได้อย่างน้อย100กรัมต่อมื้อไข่1ฟองนับเป็นเนื้อสัตว์50กรัมกินจนอิ่มไม่จำกัดมันจะอิ่มอักก่อนที่จะอ้วนได้ 2. ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวกินได้ไม่เกิน150กรัมต่อมื้อ 3. ไข่และเนื้อสัตว์ให้ได้มากกว่าข้าวหรือแป้งเสมอ 4. น้ำตาลไม่เกิน1ช้อนชาหรือ4กรัมต่อ1สิ่งที่กินอนุโลมมากสุดถึง6กรัมกินไม่เกิน2ช้อนชาต่อมื้อรวมทั้งวันเป็น6ช้อนชา 5. มีความพึงพอใจกับอะไรสักอย่างอร่อยสะดวกหรือเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและนับคร่าวๆพอไม่ต้องละเอียดยิบจนเครียดวันจันทร์ตื่นมากินกาแฟใส่น้ำตาล1ช้อนชามื้อแรกไข่มายองเนส3ฟองนับเป็นเนื้อสัตว์150กรัมกาแฟเย็นน้ำตาล1ช้อนชาเหมือนเป็นของหวานมื้อที่2ข้าวหมูทอดไข่พะโล้และเพิ่มไข่ไมโครเวฟ1ฟองรวมเนื้อสัตว์150กรัมต่อข้าว100กรัมทีวีมิดไนท์สแน็คทูน่ากริลชีสแซนด์วิชมีทูน่า50กรัมขนมปัง2แผ่นประมาณ50กรัมรวมทั้งวันเนื้อสัตว์350กรัมต่อแป้ง150กรัมและน้ำตาลแค่2ช้อนชาทุกอย่างอยู่ในหลักการวันอังคารดื่มกาแฟตามปกติมื้อแรกไข่มายองเนส3ฟองเหมือนเมื่อวานจะได้ไม่ต้องคิดตามด้วยกาแฟเหมือนเดิมอีก1ถ้วยวันนี้ง่วงทำกาแฟเย็นเตรียมไปด้วยก่อนว่ายน้ำกินโอนิกิริมีเนื้อปลาประมาณ15กรัมและไข่ตุ๋นครับนับเป็นไข่1ฟองรวมเนื้อสัตว์65กรัมต่อข้าวปั้น85กรัมจะได้ไม่หิวโซคิดอะไรไม่ออกกินกระจายมื้อเย็นแม็กฟิช1ชิ้นแบ่งฟรายส์ไซส์กลางกับหลานโค้กซีโร่เล็ก1แก้วแบ่งไก่อีกคนละครึ่งชิ้นและตบท้ายด้วยไอติมโคนอีก1อันรวมเป็นเนื้อสัตว์ประมาณ85กรัมต่อแป้ง100กรัมและน้ำตาลไปเต็มๆอีก23กรัมเรากินแบบนี้แค่อาทิตย์ละครั้งวันที่ต้องดูแลหลานตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจาต่อรองเปลี่ยนไปกินที่อื่นบ้างถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ภาคบังคับแบบนี้แทนที่จะรู้สึกผิดทุกครั้งที่กินหรือไปหงุดหงิดกับคนรอบข้างให้เตรียมตัวกินมื้ออื่นเป็นไข่เนื้อสัตว์ไม่มีแป้งไว้เลยถั่วลันเตาวาซาบิกับนมถ้วยเล็กเอาไว้จิบเวลาเผ็ด2อย่างนี้มีน้ำตาล4กรัมต่อ1หน่วยบริโภคเรากินทั้ง2อย่างประมาณครึ่งหน่วยบริโภคเป็นน้ำตาล1ช้อนชารวมทั้งวันเนื้อสัตว์300กรัมต่อแป้ง185กรัมแต่น้ำตาล10ช้อนชาวันพุธกาแฟตามปกติมื้อแรกสตรอเบอรี่โปรตีนสมูทตี้โปรตีน28กรัมเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์100กรัมกล้วยกับข้าวโอ๊ตนับเป็นแป้ง130กรัมแป้งนำนิดหน่อยถ้ากังวลก็ลดข้าวโอ๊ตเหลือครึ่งถ้วยตวงก็ได้เตรียมเชียร์ซีดพุดดิ้งใส่ส้มแช่แข็งเป็นของหวานไว้ในตู้เย็นทำกาแฟเย็นและไข่ต้มพกไป2ฟองคืนนี้เราจะไปกินข้าวที่ฟู้ดคอร์ทและเนื้อสัตว์ที่เขาให้จะไม่พอฝนตกรถติดหิวกินไข่ต้ม1ฟองสุกี้เนื้อมีเนื้อประมาณ80กรัมไข่ที่เขาใส่1ฟองไข่เรา1ฟองรวมเป็นเนื้อสัตว์180กรัมต่อวุ้นเส้น75กรัมถั่วลันเตาวาซาบิกับเชียร์พุดดิ้งมีน้ำผึ้งครึ่งช้อนชาถั่วพิสตาชิโอและโยเกิร์ตใส่ส้มแช่แข็งนับรวมเป็นน้ำตาล2ช้อนชารวมทั้งวันเป็นเนื้อสัตว์330กรัมต่อแป้ง205กรัมและน้ำตาลเต็มควอต้า6ช้อนชาทุกอย่างโอเควันพฤหัสดื่มกาแฟตามปกติหั่นฟักทองญี่ปุ่นเตรียมไว้เป็นผักไมโครเวฟมื้อแรก Scramble Egg 3ฟองเบคอน2ชิ้นประมาณ30กรัมและฟักทองไมโครเวฟรวมเนื้อสัตว์ประมาณ180กรัมอิ่มมากๆไปนานเลยกาแฟเย็นเป็นของหวานของว่างนมถั่วเหลืองอุ่นมีน้ำตาล3กรัมสลัดมีปลาซาร์ดีน2ตัวประมาณ40กรัมเนื้อหมูอีก110กรัมอันนี้เป็นหมูหมักแช่แข็งจากเซเว่นรวมเป็นเนื้อสัตว์150กรัมอิ่มสนิทเราไปได้ยินมาว่าคนเราควรกินปลาซาร์ดีนเราเลยถาม AI ว่ากินปลาซาร์ดีนกับอะไรดีแล้วเอามาปรับ
ให้เข้ากับความชอบและงบประมาณส่วนบุคคลได้ส่วนประกอบดังนี้น้ำสลัดคือ Olive Oil จากกระป๋องปลาซาดีนกับ Balsamic Vinegar ทีวี Midnight Snack เชียร์ซีดพุดดิ้งเหมือนเดิมรวมทั้งวันเป็นเนื้อสัตว์330 กรัมต่อแป้ง0 กรัมและน้ำตาล4 ช้อนชาวันนี้เราอยู่บ้านคนเดียวเราจะกินโปรตีนแบบแทบไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลยเพื่อสร้างความสมดุลรองรับเผื่อวันอื่นๆที่ควบคุมยากกว่าวันศุกร์กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลทำ IF 13 ชั่วโมงมื้อแรกสลัดเหมือนเดิมเพิ่มไข่ต้ม1 ฟองและแซนด์วิชทูน่าแตงกวาโยเกิร์ตฮอตซอสมีทูน่า50 กรัมรวมเนื้อสัตว์120 กรัมต่อแป้ง50 กรัมเตรียมกาแฟไข่ต้มและเตรียมกล้วยกับชีสไปด้วยกะว่าจะกินหลังออกกำลังกายแต่เพื่อนทำคุกกี้มาเลยกิน1 ชิ้นเพื่อเป็นกำลังใจปรากฏว่ามันหวานมากคนทำก็ไม่รู้ว่าตัวเองใส่น้ำตาลเข้าไปเท่าไหร่ขอเดาว่าน่าจะประมาณ5 ช้อนชาเวลาเจอสถานการณ์ของหวานลอยมาไม่ทันตั้งตัวเราจะดูว่ามันน่ากินขนาดไหนแล้วตัดสินใจและไปทางเดียวกับการตัดสินใจอย่าเอาไงไม่เอาไงจะกินแต่มันอ้วนแน่เลยหรือไม่กินแต่มันน่ากินจังเลยเปลี่ยนแต่เป็นเพราะกินเพราะอร่อยมากเดี๋ยวมื้อต่อไปกลับเข้าโปรตีนรูทีนหรือไม่กินเพราะเดี๋ยววันอื่นก็ได้กินเวลาไม่ไปทางเดียวกับการตัดสินใจของตนเองมันจะเข้าไปอยู่ในวงจรไม่รู้สึกขาดแคลนก็รู้สึกผิดจะกินหรือไม่กินก็ไม่มีความสุขและมันจะไม่ยั่งยืนกล้วยจบข่าวไม่ต้องกินเอากลับบ้านข้าวไก่ผัดผงกะหรี่ไข่ดาวมีไก่ประมาณ50 กรัมเพิ่มไข่ต้ม1 ฟองกินข้าวประมาณ2 ใน 3รวมเป็นเนื้อสัตว์150 กรัมต่อข้าว100 กรัมกลับมาบ้านยังรู้สึกอยากกินจุกจิกอยากกินขนมปังทานนิวเทลล่าอยากกินช็อกโกแลตมันเป็นเพราะคุกกี้ชูการ์บอมเป็นเรื่องธรรมชาติของน้ำตาลในเลือดพุ่งเดี๋ยวก็หายถ้าไม่มีขนมหวานในบ้านจะช่วยได้เยอะถั่วลันเตาวาซาบิและเชียร์พุดดิ้งตามปกติรู้สึกดีที่ทำพุดดิ้งเตรียมไว้ในตู้เย็นพอกินเสร็จความอยากกินจุกจิกก็หายไปรวมทั้งวันเป็นเนื้อสัตว์270 กรัมต่อแป้ง150 กรัมและน้ำตาล7 ช้อนชาทำ IF แล้วกินเนื้อสัตว์ไม่ถึงต่อไปต้องเพิ่มไข่1 ฟองวันเสาร์กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลทำ IF 12 ชั่วโมงโยเกิร์ตใส่กล้วยและถั่วกับน้ำผึ้งครึ่งช้อนชาอยู่ดีๆก็รู้สึกอยากกินขึ้นมาถ้าเป็นอาหารที่เรามีความชัดเจนว่ากินได้เราจะทำตามความรู้สึกเหมือนกับเวลาหิวน้ำร่างกายจะส่งสัญญาณบอกเสมอว่าต้องการอะไรไข่ทอดมะเขือเทศ3 ฟองอะโวคาโดและฟักทองไมโครเวฟโฟกัสใช้ผักที่ซื้อมาตามด้วยกาแฟเย็นและ Snickers 50% less sugar อันนี้มีน้ำตาลแค่6 กรัมและไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งนับรวมเป็นน้ำตาล2 ช้อนชาทำไอติมกับหลานเตรียมของหวานไว้ในตู้เย็นแซนด์วิชทูน่าแตงกวากับไข่ต้ม1 ฟองและฟักทองไมโครเวฟเป็นเนื้อสัตว์100 กรัมต่อแป้ง50 กรัมป๊อปคอร์นใส่นูเทลล่า2 ช้อนชาแบ่งกับหลานแล้วต่อด้วยไอติมที่เตรียมไว้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งใส่โยเกิร์ตและน้ำผึ้ง1 ช้อนชาถั่วลันเตาวาซาบิกับนมเหมือนเดิมรวมทั้งวันเนื้อสัตว์250 กรัมต่อแป้ง50 กรัมและกินน้ำตาลไปเต็มควอต้า6 ช้อนชาวันนี้เรารู้สึกเพลียๆและอยากกินอะไรหวานๆตลอดเวลาร่างกายคงต้องการพลังงานเราพยายามกระจายของหวานน้ำตาลต่ำไปทั้งวันจะได้ไม่กินเยอะในทีเดียวและเข้าไปอยู่ในวงจรน้ำตาลในเลือดพุ่งหยุดกินไม่ได้วันอาทิตย์กาแฟตามปกติมื้อแรกกินสลัดปลาซาดีนกับไข่ต้ม2 ฟองเป็นเนื้อสัตว์120 กรัมหั่นกล้วยที่กินไม่ทันแช่แข็งเอาไว้ทำโปรตีนสมูทตี้เตรียมกาแฟเย็นไข่ต้มขวดน้ำข้าวขาหมูประมาณ80 กรัมไข่ต้มของเขา1 ฟองของเรา1 ฟองรวมเป็นเนื้อสัตว์180 กรัมกินข้าวหมดจาน150 กรัมหิวมากวันนี้ออกกำลังกายเยอะถั่วลันเตาวาซาบิกับนมและโยเกิร์ตใส่แยมสตรอเบอรี่1 ช้อนชาเป็นน้ำตาล2 ช้อนชารวมทั้งวันเนื้อสัตว์300 กรัมต่อแป้ง150 กรัมและน้ำตาล4 ช้อนชาทุกอย่างโอเคดีมากข้อแนะนำจากตารางรวมของทั้งอา
ทิตย์มื้อที่เราไฮไลท์เป็นสีเขียวเป็นมื้อโปรตีนล้วนๆและที่ไฮไลท์เป็นสีฟ้าคือมื้อที่ low carb มากๆซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน้อยวันละ1ครั้งนอกจากวันพฤหัสเกิดขึ้น2ครั้งแค่เรื่องสัดส่วนอาหารเรื่องเดียวช่วยรักษากล้ามเนื้อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินให้คงที่อิ่มนานและทำให้การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากคาร์โบไฮเดรตมีวิธีแอบแฝงเข้ามาในชีวิตเสมอโฟกัสที่โปรตีนเป็นแหล่งพลังงานหลักมื้อไหนรู้สึกสะดวกกินไข่หรือเนื้อสัตว์อย่างเดียวกินให้อิ่มไปเลยเวลาคิดถึงการลดน้ำหนักหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ on หรือ off ถ้ามีคำถามว่าจะต้องไดเอทแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่กลับไปกินตามปกติได้เมื่อไหร่แปลว่ากำลังทำแบบ on off ซึ่งก็แปลว่ากำลังจะทำแบบเป็นเรื่องชั่วคราวแทนที่จะเป็นปุ่มเปิดปิดให้คิดว่าเป็นเหมือนหมุนลูกบิดเปิดน้ำอุ่นเราจะรู้สึกได้ว่าต้องหมุนไปแค่ไหนถึงจะได้อุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับเราในตอนนี้เช่นบางมื้อสะดวกกินไข่อย่างเดียวหรือบางมื้อหิวมากกินข้าวหมดทั้งจานมีหลักการโปรตีนรูทีนเป็นโครงสร้างและหมุนลูกบิดเปิดน้ำอุ่นปรับปริมาณเนื้อสัตว์และข้าวเพราะข้อ5คือต้องมีความพึงพอใจกับอะไรสักอย่างข้อ3ความอยากกินจุกจิกจะผ่านไปไม่ว่าเราจะกินหรือไม่ก็ตามเวลาเรากินชูการ์บอมมื้อต่อไปเราจะกลับเข้าโปรตีนรูทีนทันทีเพราะเราไม่ได้มีโปรแกรมแบบ on off ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะจบกันตั้งแต่วันอังคารเวลาหลุดมันจะรู้สึกเหมือนล้มเหลวจบกันไหนๆก็ไหนๆแล้วกินกระจายไปเลยในชีวิตนี้มันต้องมีหลุดกันบ้างอยู่แล้วกินโปรตีนตั้งรับไว้เลยครั้งต่อไปหลุดกินขนมไม่เป็นไรมื้อต่อไปกลับเข้าโปรตีนรูทีนและถ้ารู้สึกอยากกินอาหารแป้งน้ำตาลมากๆเข้าใจร่างกายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปกินของหวานน้ำตาลต่ำรู้ตัวอีกทีความอยากได้ผ่านไปแล้วยินดีด้วยข้อ4การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาจากผลตอบแทนทบต้นของการพัฒนาเล็กๆน้อยๆเพียงวันละ 1% อันนี้เราเอามาจากหนังสือเล่มนี้ Atomic Habits ยกตัวอย่างอาหารน้ำตาลที่เรากินบ่อยที่สุดคือกาแฟสมมุติว่าเราใส่น้ำตาลอยู่2ช้อนชาพอเปลี่ยนมาเป็น1ช้อนชาทุกๆวันเป็นประจำตัวเลขโดยรวมโดยเฉลี่ยจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงหลายอาทิตย์ผ่านไปหลายเดือนผ่านไปรูปร่างจะไม่เหมือนเดิมทุกอย่างเป็นแบบนี้เปลี่ยนเท่าที่เราพร้อมที่จะเปลี่ยนมันง่ายกว่าที่คิดอะไรคือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะเปลี่ยนสำหรับเราช่วยคอมเมนต์เข้ามาเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆทุกคนนี่เป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตการกินแบบใหม่เพราะถ้ากลับไปกินแบบเดิมเราก็จะได้รูปร่างแบบเดิมเพราะฉะนั้นไม่ทำอะไรเอ็กซ์ตรีมและไม่มีอะไรต้องเป๊ะไม่ต้องเพอร์เฟกต์คนเราใช้พลังงานไม่เท่ากันทุกวันคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเสมอแค่กินเป็นส่วนน้อยวิธีที่เรา track ตัวเองคือจำหลักการโปรตีนรูทีน5ข้อแล้วก็ทำแต่ละมื้อให้ดีที่สุดและให้กำลังใจตัวเองเสมอแค่นั้นเองใครอยากได้สูตรของหวานกินแล้วไม่อ้วนเข้าไปดูวิดีโอนี้มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมออ่านทุกอันขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย